บงชูทุเลมองสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อันนี้จะพาเพื่อนไปเที่ยวที่เมืองมักตินะคะไปชมไฟท่าเรือของมักติค่ะซึ่งประดับประดาไฟไว้อย่างสวยงามค่ะและจะมีห้องกระจกสำหรับตุ๊กตาเคลื่อนไหวได้ของซันตาคลอสนะคะไปชมกันนะคะส่วนข้างๆโบสถ์นะคะเขาก็จะมีการฉายสไลด์ไฟที่ตึกค่ะซึ่งจะมีภาพของวันคริสต์มาสด้วยโอเคค่ะไปชมกันเลยนะคะ Tiens, viens, regarde. Ouais, la magie, ouais. เ
แล้วค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้าถัดไปนะคะถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ